วัสดีทุกคนได้ยินเสียงเราไหมวันนี้เราก็มาจะแสดงธรรมเรื่องวิชารู้สึกตัวเพื่อปลุกธาตุรู้ให้ตื่นวิชารู้สึกตัวนี่เป็นยังไงก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วแต่เป็นไปเพื่อให้เรารู้ว่าความสาเหตุแห่งความทุกข์ของเราทั้งหมดมันก็เกิดจากการที่เราไม่มีความรู้สึกตัวเป็นอันดับแรกเลยเพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ยจะทำให้เราเข้ากลับมาสู่จุดเริ่มต้นแห่งการเกิดทุกข์ก็คือใจของเราเองถ้าเราสามารถฝึกความรู้สึกตัวจนตื่นรู้ขึ้นมาได้เราจะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอายตนะทั้ง6และธาตุทั้ง6จนเข้าสู่มรรคผลนิพพานนี่ว่าความรู้สึกตัวนี่ก็คือถ้าเป็นภาษาทั่วไปก็เรียกว่าสติสัมปชัญญะที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเยอะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติธรรมในการศึกษาธรรมไปเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงแม้กระทั่งกิเลสทั้งหลายจนเข้าสู่การดับทุกข์ทุกข์มันเกิดจากการที่เราไปเกิดความยึดมั่นถือมั่นในธาตุทั้ง6ธาตุทั้ง6นี้ก็มีดินน้ำดินไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุที่เคยอธิบายกันมามากมายแล้วหลายครั้งหลายหนละซึ่งตัววิญญาณธาตุเนี่ยหรือเรียกจิตวิญญาณเนี่ยที่ว่าเป็นธาตุรู้เป็นตัวรับรู้นี่แหละที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเพราะว่าการรับรู้เกิดขึ้นทางไหนได้บ้างที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งการรับรู้ก็เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่ต้นตอของมันทั้งหมดจริงๆตัวปมทุกอย่างก็คือใจของเราเองที่เราพยายามจะบอกว่าใจของตัวเราเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยเป็นแกนที่ทำให้เกิดการเป็นวัฏจักรวัฏจิตเกิดขึ้นทุกอย่างวิชารู้สึกตัวก็คือสติสัมปชัญญะเราฝึกยังไงก็คือเรารู้สึกตัวขึ้นมาด้วยลมหายใจลมหายใจเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเข้ามาข้างในได้มากกว่าโดยวิธีอื่นๆอย่างเช่นที่ว่าเราจะไปได้เรียนรู้วิชาการเคลื่อนไหวด้วยรูปแบบต่างๆว่าสัมผัสอันนั้นรู้สัมผัสอันนี้รู้ไอ้นั้นรู้หรือว่าบางคนก็ตีตัวเองหรือบางคนจะใช้วิธีอะไรก็ตามแต่ว่ามันขาดการรู้สึกตัวมันก็แค่เป็นการกำหนดด้วยจิตที่ไปคิดว่าอะไรซึ่งตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่อธิบายคนที่ปฏิบัติจนตื่นรู้ขึ้นมาแล้วจริงๆจะเข้าใจมากเลยว่ามันต่างกันกับตอนที่เราฝึกใหม่ๆถ้าลองไปเทียบดูว่าเราต้องพยายามไปกำหนดว่าจะจับแก้วแล้วนะอย่างเงี้ยเพื่อจะแต่เราไปใช้ความคิดแล้วก็ไปจดจ่อตรงนี้แต่ว่ามันก็ไปอยู่เฉพาะตรงนี้มันก็เป็นการเริ่มต้นในการที่เราจะฝึกสติว่าที่เราเรียนรู้กันมาหลายๆวิธีมันไม่มีใครผิดไม่ได้ผิดแต่เรากำลังจะบอกว่าหลักสำคัญจริงๆเนี่ยมันต้องเกิดสติจากความรู้ตัวข้างในของเราก่อนด้วยที่เราจะไปเรียกว่าไปใช้การเคลื่อนไหวอย่างเดียวการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นท่าอิริยาบถในการยืนเดินนั่งนอนต่างๆก็เป็นอิริยาบถที่มีมันอยู่ในมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทีนี้ว่าเราก็จะไปจดจ่อด้วยความคิดว่าฉันจะรู้แล้วว่าจะเดินอยู่นะเนี่ยคิดว่าเดินอยู่นะมันต่างกับการที่เรารู้สึกตัวอยู่สมมติว่ายกตัวอย่างง่ายๆว่าตอนนี้เรานั่งอยู่เรารู้สึกตัวไหมว่าเรานั่งอยู่บางคนก็บอกว่ารู้อยู่ว่านั่งอยู่แต่มันไม่ได้รู้ทั้งหมดว่ารู้สึกตัวจริงๆขึ้นมาว่าเนี่ยนั่งอยู่จริงๆมันก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงใจตัวเองได้เลยทีนี้ว่ามันต่างกันยังไงระหว่างความคิดกับใจความคิดอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เข้ามาทำให้เกิดความยินดียินร้ายอะไรต่างๆพวกนี้มันเข้ามาก่อกลุ่มหัวใจพวกอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นทางไหนไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นที่ไหนมันขึ้นจากใจที่ไปรับรู้ด้วยกันทั้งนั้นเลย
ต่อให้เราบอกว่าเราไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่นเราก็เป็นความคิดนึกไงว่าไม่อยากยึดมั่นเพราะรู้ว่าไอ้อารมณ์เหล่านี้มันไม่ดีเลยอารมณ์เหล่านี้มันดีความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นสุขอันนี้มันเป็นทุกข์พอในที่ทุกข์ก็อยากให้มันดับเนี่ยก็อยากให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปตามที่คิดที่นึกเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในสังขารโลกหมดเลยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเราก็บอกว่าเรารู้อยู่แต่มันรู้อยู่ในกำมังก็เรียกว่ามันรู้อยู่ในกำมังของตัวเองแล้วนอกจากกำมังที่มีของเยอะแยะแล้วก็ยังมีฝาครอบกำมังก็มีอีกมันไม่ตื่นรู้ขึ้นมาการที่จะปลุกธาตุรู้ให้ตื่นมันก็ต้องมีความรู้สึกตัวขึ้นมาอย่างเมื่อกี้เราอธิบายนะให้ทุกคนลองทำตามที่เราพูดนะว่าตอนนี้รู้สึกตัวว่านั่งอยู่ไหมบางคนรู้สึกก็ไม่ชัดหรอกแต่ถ้าเรารู้สึกลมหายใจภายในด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกตัวชัดขึ้นว่าเรานั่งอยู่เช่นเรารู้สึกตัวว่านั่งเห็นไหมเราก็สูดลมหายใจหน่อยรู้สึกตัวจริงๆด้วยว่านั่งพอมันมีลมเข้ามาปุ๊บจิตมันจะกลับเข้ามาสู่อายตนะภายในที่เรียกว่าจิตเป็นวิญญาณธาตุรับรู้เป็นวิญญาณธาตุรู้ว่ามีกายตั้งอยู่เห็นไหมเราก็มีลมหายใจด้วยถ้ากลัวจะสับสนทุกคนก็ลองหลับตาอีกแล้วก็สูดลมหายใจเข้าออกรู้ไปด้วยว่าร่างกายเนี่ยมันมีลมเข้าออกอย่าเพิ่งไปกำหนดว่ามีความคิดเราเนี่ยมนุษย์เราเป็นธรรมดานะสายนักคิดเนี่ยก็จะเข้าใจผิดเยอะกว่าจะกลับเข้ามาสู่ข้างในได้จริงๆเนี่ยบางคนก็เข้าใจว่าตัวเองอยู่ข้างในแต่ความคิดเนี่ยของมนุษย์มันซับซ้อนแต่ถ้าเรารู้ตัวจริงๆว่าเราจะกลับมาสู่ใจจิตจริงๆเนี่ยมันต้องรู้ตัวจริงๆว่ายังไงเราจะต้องทำยังไงต้องฝึกส่วนใหญ่แล้วอีกอันนึงที่เป็นอุปสรรคก็คือว่าเอาพูดแบบตรงไปตรงมานะแบบคิดเยอะจะปฏิบัติก็ใช้ความคิดนึกใช้ความคิดนึกไปคิดว่าอันนี้ใช่ไหมโอ้เนี่ยเรารู้ตัวอยู่เนี่ยเราเห็นตัวโอ้เราคิดว่าเรารู้ลมหายใจอยู่เห็นไหมมันไม่ต่างกันมันต่างกันนะระหว่างความคิดกับความรับรู้หรือว่าความคิดกับความรู้สึกไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกของใจนั่นเองทีนี้เราจะรู้สึกว่าถ้าเราจับมาที่ใจเราก็จะเกิดความรู้สึกที่ใจรับรู้ว่าใจมันรู้สึกตัวอยู่ว่านั่งอยู่ใจมันรู้สึกตัวอยู่ว่านั่งอยู่ตัวนั่งอยู่มันก็ยากอยู่เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ยที่สำคัญคือรู้สึกตัวเห็นไหมมันจะได้เห็นลมหายใจเวลาเราจะเผลอไปในชีวิตประจำวันจะทำอะไรในความคิดต่างๆหรือว่าเราจะเพลิดเพลินไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วเราก็งงกงอยู่กับวันๆนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาธิแล้วกันเพื่อจะได้มีสมาธิก่อนแล้วก็ไปรู้สึกตัวทีหลังหรือว่าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะแบบว่าอะไรเงี้ยเคลื่อนไปแล้วมีกำหนดไปทีละสเต็ปอย่างเงี้ยมันไม่ผิดหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะเข้ามาให้เข้าถึงแก่นไปเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าแต่ละคนมันก็ผ่านมาเยอะแล้ววัยกลางคนแล้วเราก็ไปปฏิเสธในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ไงมันปฏิเสธแล้วก็สิ่งที่มันอยากจะให้มันได้อย่างใจเร็วๆไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นในอายตนะทั้ง6นี่เองแล้วทำยังไงจะให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นเราก็ต้องมีความรู้สึกตัวไอ้คำว่ายึดมั่นถือมั่นในอายตนะทั้ง6เนี่ยมันเกิดขึ้นจากหูมันไปยึดติดเสียงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ตามันไปยึดติดรูปเองหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ปากรสลิ้นมันยึดติดในรสชาติของอาหารจริงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่หรือว่าจมูกมันไปติดยึดกลิ่นจริงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ร่างกายของเรามันไปยึดติดในสิ่งที่มันรูปจับต้องได้จริงหรือเปล่ามันร่างกายมันยึดติดอะไรไม่เป็นเลยไอ้ตัวจิตของเราต่างหากใจของเราต่างหากจิตของเราเนี่ยที่มันไปนี่แหละที่มันไปรับรู้ในยตนะพวกนี้แหละแล้วเราก็ไม่เท่าทันจิตใจของตนเองเพราะว่าเราไปอยู่ในสภาวะของมันที่มันเกิดขึ้นจากการกระทบการเกิดขึ้นที่เป็นรูปเป็นนามถ้าบางคนมาปฏิบัติทางสายรูปนามฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจถ้าบางคนมาสายอ่านสายคิดสายคำนึงก็ไม่ผิดก็ลองทำความรู้สึกเข้ามาก็จะรู้สึกว่าเห็นตัวเองคิดคำนึงสายปฏิบัติมันก็ไม่มีสายไหนนะส่วนใหญ่มันก็แล้วแต่ว่าจะหลงมากหลงน้อยจนกว่าจะเข้ามาสู่ข้างในของตัวเองจริงๆไอ้ข้างในของตัวเองจริงเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกตัวเนี่ยสำคัญเราจะว่าไปบอกว่าอะไรก่อนถ้ามีความรู้สึกตัวชัดก่อนรู้สึกว่ามีลมอยู่เข้าออกก่อนเนี่ยเห็นไหมพอเราจะทำอะไรเรากำลังได้ยินเสียงหรือกำลังเป็นนึกถึงใครที่ทำให้เราเป็นทุกข์เรารู้สึกตัวขึ้นมารับรู้ไปที่ใจมันทุกข์ชิบเป่งเลยเราก็จะพยายามคนสมัยเนี้ยก็พยายามที่จะไปอยู่กับสิ่งภายนอกหรือว่าพยายามที่จะ
หาหนทางออกจากทุกข์ด้วยการหาอย่างอื่นมาทดแทนมากมายไก่กองสารพัดแล้วก็เกิดความกลัวความกังวลระแวงถินนมิทะมั่งอะไรเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนิวรณ์เนี่ยที่มันเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจของแต่ละบุคคลยิ่งสมัยตอนนี้ยุคนี้ด้วยมันกระแสจิตอะไรมันหลากหลายความรู้ก็มากเทคโนโลยีก็มากทุกข์ก็มากมันไปคู่ขนานกันหมดทุกอย่างมันมากไปด้วยกันหมดเลยมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรที่มันใช่มันละหลวมหรือว่ามันเป็นเปลือกหรือมันเป็นแก่นกระพี้อะไรก็ตามแล้วก็เข้าใจอยู่อย่างการที่เราเข้ามาสู่วิชาหรือการทำฝึกการรู้สึกตัวหลักๆก็คือรู้สึกแล้วก็รับรู้ลมรู้สึกตัวรับรู้ลมเพราะกำลังจะหลงไปทำอะไรอีกรู้สึกตัวรับรู้ลมแล้วก็พุทโธเข้าไปข้างในถ้ารู้ลมได้มันก็พุทโธตรงที่รับรู้ลมได้สุดท้ายไปมาเนี่ยชำนาญขึ้นจริงๆมันก็จะรู้สึกตัวชัดเวลาเรากำลังจะไปหลงอยู่ในอายตนะทางตารู้สึกตัวขึ้นมามันกลับมาอยู่กับลมตรงนี้กำลังจะหลงไปญาณตนะทางหูก็คือสิ่งที่สัมผัสทางรูหูที่เกิดขึ้นตามมันจะเข้ามาทางใจอยู่ตรงนี้เสมอถ้าคนที่ฟังเรามาตลอดก็จะรู้ว่าไอ้ตัวรับรู้อารมณ์จริงๆมันคือตรงนี้ตำแหน่งนี้มันรับอารมณ์เป็นทุกข์เป็นสุขเป็นความไม่พอใจเป็นความเฉยๆอย่างเงี้ยวิธีรู้สึกตัวจะทำให้เรารู้ตัวแล้วก็รู้ถึงตัวว่าร่างกายของเรานี่มันก็มันเป็นตัวเป็นร่างเป็นตัวเป็นมวลรู้สึกขึ้นมารับรู้ลมภายในกำหนดจิตกำหนดบริกรรมด้วยพุทโธไว้เห็นไหมตามลมหายใจแต่ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยเราจะไปรู้ลมไปตลอดเวลาในการยืนเดินนั่งนอนในการทำมาหากินนี่มันก็ยากอยู่เราก็จะบอกว่าเอาใช้ลมเป็นการกระตุ้นรู้สึกตัวขึ้นมาก็ใช้ลมแรกๆบางคนเนี่ยที่ฝึกกับเราก็เขาก็จะบอกว่ามันก็สะดุ้งขึ้นมานิดนึงให้เป็นการตื่นให้ออกมาจากสะบัดออกมาจากความที่กำลังจะไปเมาหรือกำลังจะเคลิ้มกำลังจะไปกำลังจะอินเนอร์กับสิ่งภายนอกอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเนี่ยเราฟังกันมานานมากแล้วนะกลุ่ม3-4กลุ่ม4หลายๆคนอย่าเพิ่งเอาบัญญัติอะไรมาเปรียบเทียบเคียงกับเราในขณะที่ฟังเพราะว่าความรู้สึกตัวเนี่ยพอรู้สึกขึ้นมามันไม่เอาภาษาอะไรมาพูดเนี่ยรู้สึกมันก็รับรู้เป็นลมรู้สึกด้วยพุทโธด้วยกำหนดคำบริกรรมว่าพุทโธไปก็จะรู้สึกว่าเห็นไหมมันจะใช้ความเมื่อไหร่ที่เราเกิดความรู้สึกที่ใจเยอะๆเนี่ยมันก็จะเห็นทุกข์เยอะขึ้นเห็นแห่งทุกข์ที่มันกำลังจะเข้ามาที่ใจเรามันจะเห็นสัญญาด้วยที่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเป็นกำลังจะไปหมายในความคิดคำนึงถึงคนสิ่งนั้นอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกขึ้นมาด้วยพุทโธพุทโธพุทโธย้ำไว้ตรงนี้พุทโธไว้เกาะพุทโธเอาไว้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันก็มีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นอีกนะในการปฏิบัติมันก็ต้องไปตามขั้นตอนทุกอย่างมันมีขั้นตอนทีนี้ว่าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอปฏิบัติไปเราชอบมีความคิดไงมันก็จะไม่มีความคิดเลยก็ไม่ได้แต่เราหลงเข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นใจสำคัญที่สุดเลยเราหลงว่าความคิดนั้นเป็นใจแล้วก็คิดว่าจะไม่คิดพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็จริงๆก็ไม่รู้ตัวว่าคิดอยู่ว่าคิดว่ารู้ตัวอยู่เห็นไหมมันไม่เหมือนกันกับการรู้สึกตัวอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยคิดอะไรก็ไม่รู้หรอกรู้สึกตัวเข้าไว้กลับมารู้สึกตัวมันก็จะเห็นเลยว่าความคิดมันดับไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็คิดต่อเลยทีนี้เพลินแล้วก็เห็นว่าเพลินเป็นยังไงตอนรู้สึกตัวแล้วความคิดดับแล้วพอหายรู้สึกตัวขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มีความคิดแทรกเข้ามาเร็วมากในจิตที่มันมีอาการไปคิดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฝึกให้มันคล่องว่องไวรู้ตัวให้เท่าทันกับจิตที่มันไปคิดนึกอาจจะถามว่าใช่ทุกอย่างมันเกิดโดยการรับรู้แล้วคิดนึกแต่บางทีเรายังไม่ทันจะรับรู้อะไรตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันก็มีความคิดนึกแล้วว่าสิ่งนั้นอย่างนั้นสิ่งนี้อย่างนี้หรือบางทีมันก็คิดปุ๊บหรือบางทีก็เป็นความรู้สึกขึ้นมาเลยเป็นอารมณ์ขึ้นมาเลยเห็นไหมอะไรขึ้นมาเลยแล้วทำยังไงดีทีนี้จะจัดการในชีวิตประจำวันที่เรามีทุกข์เยอะเหลือเกินทุกข์สะสมด้วยความวิตกกังวลด้วยความเศร้าหมองด้วยความผิดหวังด้วยอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเราจะไปจำกัดจำเขี่ยกับรูปไอ้สิ่งเหล่านี้ยังไงไอ้อารมณ์ทุกข์อย่างเงี้ยมันจำกัดอะไรไม่ได้เพราะว่าทางด้านฝ่ายอารมณ์เนี่ยฝ่ายกรรมฐานเนี่ยแม้กระทั่งอารมณ์เนี่ยก็เป็นธาตุอารมณ์เนี่ยก็เรียกว่าเป็น
นามรูปชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นสิ่งที่มันสัมผัสจับต้องด้วยใจได้ อารมณ์เนี่ยมันจับมันเกาะกลุ่มหัวใจได้ มันเกาะกลุ่มจิตใจเรา แล้วเรายิ่งพยายามจะไปดับอารมณ์พุทโธเพื่อจะให้อารมณ์ดับยิ่งไปยากใหญ่เลยเพราะว่ามันมีอยู่ภาษาหนึ่งที่เราอยากจะอธิบายว่า รูปและนามนี้มันล้วนเป็นของที่คู่กัน จิตมันรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว มีหน้าที่รับรู้ไอ้ตรงที่รู้เนี่ยแล้วมันจะรู้ไปด้วยแบบไหนตรงนี้มันยากมาก เราจะรู้ด้วยการรับรู้ยอมรับมันเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ตัวเองรู้หรือว่าพยายามจะไปปฏิเสธทุกข์หรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นปฏิฆะมันกลายเป็นความรังเกียจมันกลายเป็นจิตที่ไม่สงบไม่เป็นกลางพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้ฝึกอินทรีย์ทั้ง5พละทั้ง5โพชฌงค์ทั้ง7โอ้ให้มันเต็มเปี่ยมขึ้นไปจนกว่าจิตมันจะได้เป็นจิตเป็นหนึ่งแนวมีอะไรสัมผัสเข้ามามันวับเข้าไปรู้มีวับเข้าไปรู้แต่ตอนนี้บางทีเนี่ยมันก็มีทฤษฎีวิธีการสอนมากมายออกมาหลากหลายสไตล์เพื่อให้คนเนี่ยเข้าถึงทำเร็วๆโดยปฏิเสธทุกไปเลยก็มีว่าทุกอย่างมันอะไรก็ไม่เอาอ่ะเราจะต้องพยายามกั้นเอาไว้ด้วยคำพูดอะไรบางอย่างคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นกีดกั้นมันก็ไม่ผิดนะแต่ไอ้ที่กั้นเหล่านี้มันเป็นแค่กำแพงบางๆแก้วบางๆที่มาจากการที่ไม่มีความรู้สึกตัวมันไม่ได้มีความรู้สึกตัวขึ้นมาที่จะเห็นความรู้ตัวของจิตขึ้นมาจริงๆมันจึงยังเผลอไผลไปสร้างอารมณ์ขึ้นมาจากความพอใจความเกลียดความชังความอะไรต่างๆนานาสุดท้ายมันก็เข้ามาก่อกลุ่มไปเรื่อยๆแล้วมันลืมก่อกลุ่มไปแล้วเดี๋ยวมันหายเพราะเราไปอยู่กับเสพกับสิ่งอื่นที่เข้ามาสู่อายตนะไปจนลืมไปสะสมไปเพิ่มพูนไปเรื่อยๆมันก็ตกตะกอนนอนเนื่องกลายเป็นอนุสัยกลายเป็นขันธสันดานกลายเป็นหูอะไรที่มันกลายเป็นจิตใต้สำนึกมั่งเป็นอะไรมั่งเข้ามาเราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญกันเพื่อจะไปแก้จิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยบอกกันถึงเรื่องข้างในสมองอะไรทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทั้งสมองอะไรมันจะมีได้ยังไงถ้ามันไม่มีจิตเนี่ยแล้วไอ้จิตใจเนี่ยมันจะไปยังไงอ่ะทีนี้เราจะไปแก้กับปลายเหตุทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยทั้งตาหูจมูกลิ้นกายที่มันไปรับรู้ทั้งหมดมันสุมรวมลงมาในนี้ทั้งหมดแล้วเราก็จะไม่เป็นกลางแล้วไอ้การไม่เป็นกลางกับอารมณ์ความสุขความทุกข์ดีชั่วไอ้คำว่าเป็นกลางยากมากเลยนะที่ส่วนใหญ่คนที่เรียนนักสายอ่านสายเขียนสายทฤษฎีเยอะมากเลยก็พยายามจะคิดเพื่อจะกลบเกลื่อนสิ่งที่มันคิดขึ้นซับซ้อนเพื่อเอาความคิดซับซ้อนไปแก้ความคิดซับซ้อนเอาไปแก้อารมณ์ที่เกิดจากกิเลสที่มันซับซ้อนก็หายไปนะมันก็ช่วยได้หายไปได้อยู่แต่มันก็ไม่หายไปไหนจริงไงเพราะมันไม่เกิดความว่างจริงๆข้างในแค่มันสงบตัวลงไปชั่วขณะแล้วก็บอกว่าเป็นอนัตตาด้วยสิ่งที่ตัวเองไปเรียนรู้มาว่านี่คืออนัตตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้เนี่ยว่าไม่ใช่ตัวตนแต่มันยังเข้าไม่ถึงเลยว่ารูปธรรมนามธรรมจริงมันคืออะไรจะให้รูปมันดับแล้วให้เหลือแต่นามเหรอมันคู่กันแหละมันอยู่คู่กันรูปกับนามเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาเป็นยังไงมันเห็นไงมันเห็นแล้วยอมรับมันว่าไออารมณ์ที่เข้ามาสัมผัสต่อใจเนี่ยเป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยเข้ามากระทบเนี่ยเกิดเป็นสภาวะธรรมขึ้นมาเป็นก่อเป็นกองทุกข์รู้เวทนาด้านต่างๆในเวทนานั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวทุกข์เนี่ยจิตมันต้องยอมรับคำว่ายอมรับคือรู้มันไปเลยเห็นมันไปเลยรับรู้มันไปเลยรับรู้ไปเลยแต่ส่วนใหญ่เขาพยายามจะบอกว่ามีตัวกั้นว่าระหว่างอารมณ์กับจิตเป็นคนละส่วนแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็เคยสอนว่าจิตกับอารมณ์เป็นคนละส่วนเท่านี้คนที่ยังไปไม่ถึงก็เลยพยายามจะกีดกั้นระหว่างมองว่าอารมณ์ไม่ใช่ของเราใช่อารมณ์มันไม่ใช่ตัวตนจิตก็ส่วนอารมณ์ก็ส่วนไอ้นี่ใช่เลยแต่ทีนี้ว่ามันยังไงดีวะมันก็รับรู้กันอยู่ในเมื่อมันเป็นของคู่กันอยู่มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าพยายามไปรังเกียจมันอารมณ์ที่มันเป็นทุกขเวทนายิ่งไปกันใหญ่เลยอ่ะใช้ความคิดเข้าไปใหญ่เลยอ่ะเขานี่หาเหตุหาผลค้นคว้าค้นควักวิจัยวิจารณ์เจาะเข้าไปเพี้ยไปหมดแล้วก็ไปหาอะไรมากบเกลื่อนอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเขาเนี่ยไอสิ่งที่ธรรมะที่มันจะเกิดขึ้นในใจมันก็เป็นข้อมูลทั้งนั้นเลยเป็นข้อมูลบานๆเต็มหัวอกไปหมดแล้วก็มาต่อว่าครูบาอาจารย์ที่เอาบอกว่าให้มีใจเนี่ยมีพุทโธก็เพราะว่าใจเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่มีอะไรมารองรับนอกจากทุกข์ที่เกิดจากขันธสันดานหรือกิเลสตัณหาอุปทานที่มันเกิดจากความยินดีพอใจที่เข้าใจตัวเองว่าเป็นตัวเป็นตนแต่ก็อยากจะหาอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้ผิดแม้กระทั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั้นถูกต้องทั้งหมดแต่พอถึงมาเวลาเข้ามาจริงๆทุกเข้ามาในใจของเราจริงๆหรือความสุขความอะไรทั้งหมดอุปทานที่มันเกิดขึ้นในหัวอกของตัวเองไงมันก็ไม่รู้จะแก้ไง
มันไปสะสมคำพูดอะไรต่างๆนานามันก็บานๆอยู่ในหัวอกอะแล้วก็ไปอยู่กับภายนอกปลายของอารมณ์มันไม่เห็นต้นตอของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยังอยู่หรือมันดับไปมันก็ดับเกิดแต่ว่าก็เข้าใจว่าตัวเองเห็นแจ้งว่ามันดับแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในสังขารอยู่เลยอะไอ้ความรู้สึกตัวจึงเป็นของสำคัญเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะปฏิบัติกรรมฐานไปสู่มรรคผลเพราะว่าให้ตื่นจากอายตนะทั้ง6ให้ตื่นจากจิตที่ไปรับรู้จากตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันสุมอยู่ในหัวอกด้วยการรับรู้สึกตัวขึ้นมารู้สึกขึ้นมารู้ขึ้นมาอาศัยกองลมนี่แหละเป็นการปลุกธาตุรู้ขึ้นมากำกับจิตด้วยพุทโธพุทโธพุทโธหากทำกิจวัตรประจำวันอะไรเนี่ยมันก็คงจะไปนั่งดูลมหายใจยากมันก็ให้อยู่แต่พุทโธกับความรู้สึกตัวแล้วก็มีพุทโธกำกับใจไว้ในนี้มันจะแน่นขึ้นลึกขึ้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคำบริกรรมพุทโธมันเริ่มลึกเข้าไปในใจเรื่อยๆจะมีความมั่นคงในการที่เราจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่จะรองรับอารมณ์ที่สัมผัสเข้ามาสู่จิตใจของเราได้ต่อให้ยังไม่เป็นกลางต่อให้ยังยินดียินร้ายกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แต่มันก็ยังมีพุทโธเป็นตัวกลางนะเป็นแกนนะเป็นรากเป็นฐานนะในการที่จะให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีอย่างไม่ให้อยู่ในสังขารเนี่ยพูดอย่างนี้เข้าใจไหมเนี่ยแต่บางคนบอกว่าใช้วิธีสวดมนต์ยาวๆได้ไหมเพื่อจะอะไรตาอะไรเพื่ออะไรเงี้ยสวดมนต์ยาวๆๆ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 ไปมันก็ได้อยู่แต่มันเข้ามาไม่ถึงข้างในไงอ่ะเพราะว่ามันขาดความรู้สึกตัวคราวนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำยังไงเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วว่าไอ้ความรู้สึกตัวทั้งหลายเนี่ยมันก็มาจากหัวอกนี่แหละมันจะไปจากที่เราจะไปฝึกจากปลายมือปลายเท้ามันก็ไม่ผิดจะไปตบตัวก็ไม่ผิดจะไปทุบกระบาลหรือทำอะไรให้มันรู้สึกก็ได้ไม่ผิดแต่หัวใจเราอยากจะพูดถึงแกนน่ะรู้สึกตัวขึ้นมาว่าเนี่ยรู้สึกว่ากำลังพอมันรู้สึกตัวมันกลับเข้ามาอยู่ข้างในอ่ะอยู่ในลมหายใจอ่ะแล้วมันก็รู้ใจขึ้นมาพอรู้ลมมันก็รู้ใจอ่ะใจมันรู้ลมมันก็พุทโธไว้ในใจอ่ะลมหายใจมันก็ไม่ต้องอาศัยแล้วมันอาศัยพุทโธไว้รู้พุทโธไว้คนเนี่ยที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้จิตของเขาเนี่ยมีที่ยึดเหนี่ยวปกติคนมันขาดที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็เข้าใจเอาสิ่งนั้นมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเอามาเป็นที่พึ่งที่อาศัยเพื่อให้จะเป็นอย่างนั้นเพื่อให้จะเป็นอย่างนี้มันเยอะแยะเขาเรียกว่าปลอมกับปลอมซ้อนปลอมกันให้ปลอมกันเข้าไปใครจะโกรธที่เราพูดอย่างนี้เราก็ไม่ว่าเพราะเราพูดไปจากสิ่งที่มันเป็นจริงอะไรที่ว่ามันเป็นสัจธรรมก็พยายามบางคนก็พยายามจะศึกษาฝ่ายรูปนามคืออะไรกายกับจิตรู้รูปด้วยตาหูจมูกลิ้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นต่อจิตอีกมันก็เป็นรูปเป็นนามมันรู้กันอ่ะมันรู้อ่ะแต่มันรู้อย่างไม่เป็นกลางคำสอนก่อนทั้งหมดที่พระเจ้าพูดคือมัชฌิมาปฏิปทานี่มันลึกซึ้งแล้วมันก็ละเอียดมากตามลำดับขั้นภูมิของจิตแต่ละประเภทที่ฝึกมามากน้อยแตกต่างกันไปอย่างนี้เพราะว่าทีนี้ว่าพอเราปฏิบัติแล้วก็ไปอิงอะไรไงอยากได้ทำอยากได้ทำแต่ไม่ยอมรับว่านี่มันทุกข์อยากได้ทำแต่ไม่ยอมรับอารมณ์ตามจริงก็จะหาอะไรมากบไม่เห็นความกลัวที่มันเกิดขึ้นทำเนี่ยจริงๆมันขุดอยู่ในหัวใจนั่นแหละชิบหายกลัวรู้สึกเลยว่ากลัวทำจิตให้อยู่รวมอยู่กับความกลัวไปเลยเราอย่าไปเกลียดเลยมันกลัวอะไรมันก็รู้ว่ากลัวก็รู้ตัวไว้ด้วยพุทโธแต่ส่วนใหญ่แล้วเรากลัวแล้วมีพุทโธไปด้วยความกลัวไงไม่ได้ยอมรับว่านี่คืออารมณ์ชนิดหนึ่งที่มันต้องยอมรับด้วยพุทโธอย่างเงี้ยนี่เป็นทางที่เราสอนบางคนก็อาจจะเอาเราไปด่านะเพราะว่าอาจจะไปเทียบเทียงกับพุทธวจนะว่าเราสอนผิดจิตเป็นนามธรรมรู้รูปหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นรวมตัวกันเป็นแค่รูปกับนามเป็นอนัตตาเมื่อไหร่ที่เรารวมตัวกันกับมันยอมรับว่านี่คือทุกข์ยอมรับการยอมรับเนี่ยมันก็มีอีกสเต็ปหนึ่งของคนที่ชอบหลงไปอยู่ในทฤษฎีว่ายอมรับด้วยความคิดว่านี่มันเป็นของฉันมันไม่ใช่ตัวตนนะยอมรับมันฉันยอมรับมันก็ยอมรับด้วยความคิดไงเป็นธรรมดาเนี่ยยอมรับด้วยใจเข้าไปสู่อารมณ์เนี่ยที่มันเข้ามาหายใจไปด้วยกันเลยกับอารมณ์ที่มันทุกข์นี่แหละมันจะเข้าไปเป็นกลางตรงนั้นไอ้ความเป็นกลางไม่ได้มาจากที่ว่าจะไปใช้ความคิดกำหนดว่ามึงเป็นกลางกูเป็นกลางแต่จิตเป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปกันไม่ได้สักทีไงภาวนามา10 ปีก็อย่างนั้นแหละเพราะว่าไปดัดแปลงจิตว่าเป็นกลางไงความเป็นกลางมันไม่ใช่ความคิดแต่
แต่ความคิดมันทำให้รู้ว่าต้องเป็นกลางแต่ว่ายังไม่เข้าถึงว่าความเป็นกลางของจิตจริงๆมันเป็นยังไงมันก็ต้องรู้เริ่มต้นในความรู้สึกตัวก่อนอย่างนี้ก็ถ้าเป็นภาษาทางพุทธวจนะพระพุทธเจ้านั่นเองก็คือสติสัมปชัญญะแต่แปลออกมาเป็นภาษาไทยปัจจุบันมันเข้าใจง่ายความรู้สึกตัวมันรู้ขึ้นมาจากเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ใจพระใจเป็นผู้ไปรับรู้มันเข้าตรงที่ใจเลยคำบริกรรมพุทโธไม่ผิดตรงไหนไอ้คนที่เข้าใจพุทโธผิดต่างหากเสือกมีกิเลสตัณหากับพุทโธต่างหากว่าพุทโธจะต้องได้อย่างนั้นพุทโธจะต้องให้มันดับอย่างนี้บ้าพุทโธเป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือเหมือนกับดูลมหายใจนั่นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตอะไรคือธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเข้าถึงธรรมจริงๆก็คือจิตที่มันเข้าสู่ความเป็นกลางต่อสภาวะที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นความคิดอย่างเดียวใช่อยู่ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดกันมาตลอดต้องอาศัยความคิดนะแต่มันต้องไม่คิดอย่างองค์หลวงปู่ดุลอย่างนี้เพราะว่ามันเห็นความคิดแล้วกลับมารู้สึกตัวเลยรู้สึกอยู่กับพุทโธไว้พุทโธไว้เห็นไหมมันอาศัยความคิดให้รู้ความคิดเพื่อจะอยู่กับพุทโธจะได้ไม่ไปคิดอย่างอื่นต่อหยุดการปรุงแต่งอย่างอื่นด้วยความรู้สึกตัวแล้วมีใจบริกรรมคำว่าพุทโธมันมีหลักไงเป็นเทคนิคมันคือวิทยาการในการที่เราปฏิบัติทำกันมา 2,500 กว่าปีที่มีพระพุทธเจ้าออกคำสอนออกมาแต่มันก็มีวิวัฒนาการนิดนึงก็คือเพิ่มคำว่าพุทโธเข้าไปเพื่อเกิดสติสัมปชัญญะให้มันมีความมั่นคงมีความรู้สึกตัวขึ้นถ้ามาทางที่ต้องการจะหลุดพ้นจากใจของเราจริงๆอยากถอนสมองออกจากหัวอกจริงๆอย่างนี้ความรู้สึกตัวคือสติปัฏฐาน 4เพราะอะไรเรารู้สึกตัวอยู่เรารู้สึกความรู้สึกการรับรู้ว่ารู้ตัวอยู่นั้นใช่ทำไหมก็คือทำเพราะเรารู้ว่ารู้ตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่เห็นว่ากายเจ็บปวดหรือเปล่ารู้สึกตัวมันรู้ตัวอยู่ความรู้สึกตัวอยู่เนี่ยกายมันจะเป็นยังไงมันก็รู้แต่มันกลับมาอยู่ที่รู้ว่าใจรู้กายจะเจ็บมันก็รู้เวทนามันเป็นยังไงมันก็รู้ว่ามีเวทนาอะไรคือความรู้สึกไงรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆอย่างเงี้ยจิตคืออะไรรู้พอจะคิดปุ๊บรู้สึกตัวกลับมาเห็นไหมมันเห็นอยู่พร้อมมันเห็นอยู่กับความรู้สึกตัวไม่ใช่เห็นด้วยความคิดอันนี้กายเปล่าวะอ๋ออันนี้ดูจิตอันนี้ดูเวทนาอะไรอย่างงี้กลับมาอยู่กับลมอยู่กับลมกับกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นจะไม่ลมกับกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็พูดโดยทำไม่ได้พูดโดยที่จะเอาชนะอะไรเพราะว่าไม่มีอะไรต้องชนะหรือไม่ชนะหรืออะไรมันมีแต่สัจธรรมความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอริยสัจ 4 ประการเกิดขึ้นเห็นขึ้นในความรู้สึกตัวนี้อย่างเงี้ยที่เราฟังเรากันอยู่ทุกคนรู้สึกตัวอยู่ไหมว่านั่งที่ฟังอยู่นี่อะไรฟังอยู่บางคนเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยฟังดูก็คิดอยู่ไปเรื่อยแล้วคิดไปเลยไม่มีความรู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ยเห็นความคิดมันอยู่รู้สึกตัวว่าคิดอยู่พอรู้สึกตัวกลับมาความคิดเมื่อกี้เนี่ยมันขาดตอนละปกติมันจะเป็นแบบยาวเนี่ยมันโดนตัดออกมาปกติความคิดมันก็จะยาวเพลินไปเรื่อยๆก็โดนตัดออกมาเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าละนันทิแต่ไม่ค่อยได้ใช้ไงกลับมารู้สึกตัวด้วยพุทโธไงละนันทิที่เขาชอบพูดกันพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไงท่านพูดว่าละนันทิไงได้ยินไหมละนันทิตอนนี้เราอาจจะมีสอนวิชาธาตุกรรมฐานคืออะไรก็เพื่อเห็นความเป็นไปแห่งธาตุทั้งปวงเพื่อสู่ความหลุดพ้นไม่ยึดในธาตุทั้ง6ไม่ยึดในธาตุทั้ง6อายนะทั้ง6ไม่ยึดในจิตที่ไปยึดมั่นถือมั่นในธาตุทั้งหลายแต่ไอ้ที่ว่ามีการปลูกธาตุอะไรตามที่ฟังกันมาเนี่ยมันก็เพราะว่ามันมีอยู่กลุ่มนึงแล้วกันเขาป่วยนะเป็นมะเร็งเป็นนั่นไม่มีแรงธาตุอ่อนกำลังอ่อนจะ
จริตมาทางนี้นะก็ต้องอาศัยหน่อยว่าในการที่จะกำหนดจุดอะไรขึ้นมาเพื่อมีท่องอะไรเป็นแนวพอสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายทุกคนก็วางคำอะไรทุกอย่างหมดเพื่อให้เดินลมเสริมธาตุนะเป็นเขาเรียกว่าเดินลมปานเป้าหมายของเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นไปสู่การหลุดออกจากทุกข์ทั้งนั้นแต่บางคนมีบางขณะที่ทุกเวทนาเหลือล้นเหลือเกินแรงกล้าเหลือเกินเจ็บปวดเหลือเกินเป็นโรคอ่ะเป็นโรคเป็นทั้งอะไรโรคเรื้อรังเป็นโรคอ่อนแอเป็นโรคแพนิคเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรเขาเรียกว่าเวทนาไงก็ถือให้เอาปิตินี้มาเป็นธรรมโอสถวิธีการสอนมันก็ไปเข้าไปฟังเอาแล้วกันเดี๋ยวก็มีคนหาว่าเราช่างมันเถอะเอาไปว่าขอให้ประโยชน์เกิดต่อผู้ที่ได้ฝึกปฏิบัติมันก็เป็นคำสวดเป็นหัวใจยอดคำสวดที่ครูบาอาจารย์ท่านแยกย่อยออกมาเพื่อให้เกิดจิตมีพละกำลังในการแน่วในการบำบัดอาการปวดหรือออกมาจากเวทนากล้านั้นบางคนเอาไม่ไหวไงให้มีพละกำลังขึ้นมาก่อนบางคนมันไม่ได้เนี่ยบางคนก็บอกให้อยู่ตลอดงี้ไม่ได้เพราะธาตุหลายๆอย่างเขาอ่อนเนี่ยแต่พอเราเข้าไปเสริมธาตุด้วยลมหายใจให้เลือดลมสูบฉีดนี่มันมีความอะไรขึ้นมาพอมีพละกำลังเกิดปิติปราโมทย์ในอาการปิติต่างๆทำให้เข้าสู่ความสงบเป็นสมาธิได้เขาก็มีพละกำลังสุดท้ายเราก็บอกให้ปล่อยวางธาตุให้หมดนั่นแหละทั้งหมดทั้งกี่ธาตุมันก็ล้วนไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นพอเราเข้าสู่ความเป็นธาตุในกายนะไม่ใช่เป็นธาตุข้างนอกหรือจะไปปลุกปั้นธาตุแล้วก็มีคนมาหาว่าเรามาสอนเดรัจฉานวิชาไม่ใช่ครูบาอาจารย์ท่านเข้าป่าไปเป็นค่ายมาเรียท่านก็ใช้เดินลมนี่แหละเป็นอะไรก็ต้องเดินลมมาใช้ธรรมะปิติธรรมะโอสถเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนี่เองส่วนการมีอะไรขึ้นมาเนี่ยบอกเราก็พูดตลอดว่าอิทธิวิธีอิทธิปฏิหารไม่สามารถที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานได้การยึดมั่นในธาตุทั้ง6ก็ไม่สามารถไปสู่นิพพานได้ไม่ไปสู่การหลุดพ้นของจิตได้แต่เป็นไปเพื่อบำบัดบรรเทาเท่านั้นเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านให้คิริมานนทสูตรเนาะไปแสดงธรรมเกิดคิริมานนทสูตรขึ้นมาที่ป่วยจะปางตายให้พระอานนท์ไปแสดงท่านก็ไปพูดเรื่องธาตุไหมท่านก็พูดเรื่องขันธ์5ไหมพูดเรื่องเวทนาไหมเพื่อให้บรรเทาในความเจ็บป่วยไหมท่านก็ไม่ได้ไปบอกนี่มึงตายเถอะเพราะว่าชีวิตนี้ไม่มีอยู่จริงก็ไม่ทำอย่างนั้นเนาะเข้าใจที่เราพูดไปเนี่ยจนคิริมานนทสูตรเกิดปิติปราโมทย์มีธรรมโอสถเข้ามาจิตใจมีพละกำลังดีขึ้นเห็นบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดใช่ไหมมันเลยอยู่ในความที่ความหลงเนี่ยมันมีหลายชั้นหลายสเต็ปเหมือนกันนะบางทีไม่รู้ตัวเองว่าหลงไปใช้ความคิดนึกอ่ะเพื่อปรุงแต่งขึ้นมาให้เกิดเป็นสภาวะธรรมไม่รู้เลยเพื่อจะให้เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองไปศึกษามามันไม่รู้ไงมันไม่รู้จริงๆว่าจิตมันแยบยลขนาดไหนที่มันมีอวิชชานอนอยู่เป็นตัวบงการสารพัดให้มันเกิดเป็นสภาวะเสมือนจริงสุดๆเลยว่าเนี่ยมันดับไปนั่นโอ้เนี่ยละแล้วโอ้ยแต่ก็ไม่เห็นทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของตัวเองเลยนะลูกศิษย์เราเนี่ยบางคนก็เป็นอย่างนั้นนะก็ไปแล้วด้วยมังป่านเนี้ยเราไม่ได้ปฏิเสธตำรับตำราอะไรเลยก็ปริยัติก็ต้องเรียนปฏิบัติก็ต้องทำปฏิเวทก็ต้องให้เกิดแต่ต้องให้มันถูกเส้นทางตรงจริงๆก็คือเข้าไปสู่ใจของเราจริงๆว่าตื่นรู้ขึ้นมาจริงไหมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเราออกมาสอนเราไม่ได้มาให้บอกว่าเฮ้ยมาถามกันมาส่งอารมณ์กันแล้วก็จะบอกว่าเป็นไงการทดสอบอารมณ์กันนะต้องเรียกว่าทดสอบอารมณ์ทดสอบจิตใจมากกว่าต่อไปนี้บางทีจะใช้คำมาส่งอารมณ์ก็เลยไปหาสภาวะกันมาส่งเราก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ปรุงแต่งสภาวะขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นเป็นไปอย่างนั้นตามที่คิดว่าเป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ยเยอะแยะเหมือนจริงด้วยอ่ะเนี่ยจิตเนี่ยมันเป็นตัวสร้างภพสร้างทุกอย่างสร้างลูกโป่งนรกลูกโป่งสวรรค์สารพัดคราวนี้อีกความรู้สึกตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขณะเรากำลังกินน้ำรู้สึกตัวอยู่ไหมเรารู้ตัวนะเรามีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราพูดอยู่ตลอดเวลารู้ว่ามันกำลังกินน้ำมันรู้สึกอยู่มันรู้สึกเนี่ยพอจิตมันจะไปอะไรขึ้นมาจะพูดตัวว่าจะพูดเกินไปก็รู้ตัวอยู่ก็หยุดดีกว่าพอละเห็นไหมความรู้สึกตัวจะทำให้เกิดการหยุดการพอเข้าใจไหมที่พูดถ้าเข้าใจก็ในจอนี้ก็ช่วยพยักหน้าหน่อย
มันละนันทินั่นแหละละราคะละกำหนัดละโมหะโทสะโกธาพยาบาทโกรธเกลียดอิจฉาริษยาถ้ามันละได้เนี่ยมันก็ตื่นรู้ไงมันรู้สึกตัวขึ้นมามันหยุดได้ยังละไม่ขาดจะหยุดได้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ยการเดินจงกรมจากความรู้สึกตัวนี่ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานเรารู้สึกตัวด้วยมันรู้อยู่ข้างไปข้างในนะมันมีเครื่องมือมันมีอาวุธเราต้องฝึกซ้อมตัวเองจนจิตใจเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองไม่ใช่ว่าไปภาวนาปฏิบัติไปก็มีแต่ความรู้ไงมันรู้ไปหมดมันเลยกลายเป็นผู้รู้แค่ผู้รู้เฉยๆนะไม่เข้าถึงใจเลยแค่พูดว่าเป็นบุคคลว่ารู้อยู่แต่มันต่างกับที่ใจรู้หรือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นด้วยความรู้สึกตัวนะที่ว่าปลุกธาตุรู้ให้ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวก็เด้งขึ้นมาหน่อยนึงกำกับลมหายใจไว้พุทโธไว้หนูหยุดไปสักนิดนึงก็ดีแล้วพระแดกก็เผลอไปเรียบกับกองอำนาจของกิเลสตัณหาเรียบร้อยไปแล้วก็ไม่เป็นไรรู้ตัวขึ้นมาใหม่อีกมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราสร้างขึ้นคราวนี้ว่าตัณหามันเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาไหมตัณหาคือความอยากความไม่อยากใช่ไหมกามมาตัณหามันเกิดขึ้นมันอยู่กับเราตลอดไหมเนี่ยมันเกิดทุกครั้งที่เราหลงไปยึดทุกทีเลยจริงว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกตัวทันตัณหาหรือความอยากในเรื่องนั้นมันหยุดไหมหยุดทันทีเหมือนกันถ้าเห็นตรงนี้ได้มันมีพละกำลังนะจะไปเข้าใจว่าโหต้องอย่างนั้นก่อนถึงจะไปอย่างนั้นมันต้องมีอย่างนี้ก่อนถึงจะไปอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ศรัทธาในคำพูดที่ว่ารู้สึกตัวก็คือละนันทิไงที่พระพุทธเจ้าพูดถึงไงนี่พอเรากลับมารู้สึกตัวภายในเขาเนี่ยมันจะกลับมาสู่จิตสู่ใจเขาเนี่ยมันจะเห็นเลยพอเข้าไปอยู่ภายกายในกายอีกกลับมาอยู่กับลมเพราะว่าเรารู้สึกตัวชัดมันก็กลับมาอยู่กับลมได้ชัดอยู่กับลมได้ชัดก็รู้ถึงความเป็นไปในธาตุทั้ง4ทั้ง5ได้ชัดด้วยจิตที่เป็นยังไงรู้อยู่เป็นกลางความเป็นกลางเนี่ยถ้าจะพูดกันจริงๆก็เป็นต้องฝึกกันเยอะเดี๋ยวนี้ใครๆก็บอกว่ามองอย่างเป็นกลางคิดอย่างเป็นกลางก็คือตามที่ตัวเองยังพอใจอยู่มันก็เลยคิดได้เป็นกลางนะถ้าตราบใดที่ไม่พอใจมันก็คิดได้ไม่เป็นกลางหรอกจริงป่ะหมอก้อยก็พูดตามความเป็นจริงได้ยินไหมหมอก้อยก็เผอิญหันไปเจอหน้าหมอก้อยพอดีใช่ไหมทุกคนฟังนี่ได้ยินไหมเนี่ยแล้วก็หลงไปเลยคิดไม่ออกบางคนนี่เข้าไปอยู่ในฝ่ายโมหะด้วยไม่รู้ตัวปฏิบัติไปบอกรู้สึกตัวเยอะมากรู้สึกตัวเยอะแต่รู้สึกตัวแต่มันรู้สึกตัวแบบหลงอยู่ในตัวมันก็ต่างกับการที่รู้สึกตัวแล้วตื่นรู้ขึ้นมาจากภวังค์จากความเห็นแก่ตัวจากการที่เอาแต่ตัวเองจากเอาแต่ความคิดกับอารมณ์ของตัวเองเป็นอยู่ในวนเวียนเราบอกว่ารู้ตัวอยู่รู้ตัวแต่ก็วนเวียนอยู่ในวงกลมของตัวเองเหมือนตัวเองเป็นวงเวียน22แล้วก็วนไปวนมาอยู่ในวงเวียนเข้าใจปะมันก็อยู่อย่างนั้นเราบอกว่ารู้ตัวแต่ก็ออกมาจากวงเวียนไม่ได้งงกันดิเพราะเราสอนอยู่บ้านไนวีมันอยู่แถววงเวียน22ไม่รู้จะพูดชื่อวงเวียนอะไรใช่ไหมก็เลยไปนั่งบนร้านกาแฟวันนั้นก็ไปนั่งดูรถมันวนไปวนมาวนไปเนาะมันก็วนไปแล้วก็วนมาอย่างนั้นแหละเหมือนเราพวกเราก็ภาวนากันรู้ตัวบอกรู้สึกตัวรู้เจตนาแต่มันไม่เห็นอะไรเลยคุณธรรมอะไรก็ไม่เอาด้วยไม่มีเลยเอาแต่ทำของตัวเองคนเดียวมันทำของตัวเองโดยไม่นึกถึงความรู้สึกของใครไม่มีอะไรจริงๆใจจริงก็หาไม่เจอกิเลสแท้ก็หาไม่เห็นยังไงจะเรียกว่าตื่นรู้ตรงไหนอันนี้เราต้องพูดก่อนคำว่ารู้สึกตัวเพื่ออะไรตื่นรู้ออกมาเห็นตัวเองก่อนเราส่วนใหญ่คนตื่นรู้เห็นท่าของคนอื่นแล้วตื่นรู้เห็นว่าคนนั้นอย่างนั้นตื่นรู้โอ้ฉันมีธรรมะแล้วอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยนี่ข้างในเนี่ยเป็นผู้รู้สึกตัวตื่นออกมาจากความวนเวียนอยู่ในหัวในกะโหลกวนเวียนอยู่ในอารมณ์ที่มันอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ได้มันไม่ตื่นจริงๆเขาทำให้เราเดินจงกรมให้ดูด้วยนะเนี่ยก็เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพูดยาวนะเราก็รู้นะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาก็ไม่ชอบฟังอะไรยาวๆหรือว่าอ่านอะไรยาวๆแต่ก็แปลกนะทำอย่างอื่นได้ยาวๆไม่เป็นไรอันนี้แหละทำยังไงให้เรามีความรู้สึกตัวต่อเนื่องเอางดยกตัวอย่างเดินให้ดูก็ได้เดินตรงนี้เนาะเราออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนกล้าคนเก่งหรือจะมาอะไรนะก็มาทำหน้าที่ตามที่ต้องควรทำในสิ่งที่คิดว่ามนุษยชาติหรือว่าทุกคนที่มาฝึกปฏิบัติ
มันจะได้เห็นชัดอยู่ในความรู้ตัวของตัวเอง ไม่ใช่เห็นชัดอยู่ในความคิดต่างกันนะเห็นทุกอย่างเอาใหม่นะเดี๋ยวเอาจะทำให้ดูนะเดินไปคิดไปเห็นชัดอยู่ในความคิดแล้วก็เดินอย่างเงี้ยเห็นชัดอยู่ในความคิดแล้วก็ก้มหน้ามั่งอะไรมั่งเห็นชัดอยู่ในความคิดใช่ป่ะเขาบอกให้พุทโธก็เห็นชัดคิดไปพุทโธไปคิดพุทโธคิดพุทโธอันนี้กำลังจะพูดถึงอีกที่ทำกันมานะคิดพุทโธคิดพุทโธคิดพุทโธมันจะไปสงบตรงไหนว่าคิดพุทโธแล้วก็กังวลแล้วก็ลังเลสงสัยกับคำบริกรรมพุทโธเพราะตอนนี้มันก็มีอะไรออกมาต้านว่าพุทโธไม่ดีอยู่เยอะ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 มากๆด้วยแต่ทำไมท่องอย่างอื่นได้วะจริงป่ะเขาห้ามพุทโธพุทโธตกลงมันผิดไม่ใช่เหรอพระอรหันต์ก็ยังผิดเลยตอนเนี้ยครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวอะไรเลยก็กลายเป็นผิดไปหมดเลยเขาก็เลยกลายเป็นว่าสับสนไงตอนนี้ก็เลยเดินด้วยวงจรที่ตัวเองท่องมาเขาเดินไปด้วยวงจรเนี่ยเดินไปด้วยวงจรเดินไปด้วยวงจรที่ท่องมายังไงวะทีเนี้ยก็อยู่ในหัวหมดเลยอยู่ในจิตเลยก็วนเวียนอยู่ในจิตที่เป็นภวังคจิตชนิดหนึ่งเป็นสังขารที่ปรุงแต่งเอาข้อธรรมมาปรุงแต่งใหญ่เลยสติสัมปชัญญะความรู้ตัวไม่ตื่นเพราะว่าไอ้ที่ตื่นอยู่คือความคิดที่มันตื่นขึ้นมาคิดตื่นขึ้นมาคิดแล้วก็คิดพอเขาบอกให้พุทโธใช่ไหมบางคนยอมที่จะใช้คำบริกรรมพุทโธก็พูดแบบพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในความคิดนึกพุทโธความรู้สึกข้างในไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกตัวข้างในเลยมันก็มีแต่ความคิดพุทโธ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 อยู่ในหัวพุทโธอยู่ที่ตีนมั่งที่มือมั่งที่อะไรมั่งไปเรื่อยอย่างเงี้ยทีนี้เราทำยังไงจะให้ถูกต้องมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดมันต้องใช้เวลาไม่มีอะไรที่จะไม่ใช้เวลาข้อลูกยังต้องใช้เวลาตั้ง9 เดือนไม่ใช่หรอใช่ไหมหรือว่าจะกินข้าวยังต้องรอให้ข้าวสุกทุกอย่างมันใช้เวลาหมดแต่เวลาที่ดีที่สุดที่พระเจ้าพูดถึงความรู้สึกตัวปัจจุบันแทบจะไร้การเวลาและสถานที่เพราะมันมีแต่ความรู้สึกตัวปัจจุบันขณะเนี่ยสมัยนี้เขาก็ใช้คำว่าปัจจุบันขณะอะไรกันบ้างก็ไม่รู้แหละก็คือรู้สึกตัวว่ารู้สึกตัวอยู่ลมหายใจแล้วก็กำหนดใจข้างในว่าพุทโธไว้รู้สึกตัวพุทโธเผลอไปคิดรู้สึกตัวขึ้นมาพุทโธพุทโธพุทโธเพื่อคิดรู้สึกตัวขึ้นมาก็เดินอยู่แล้วก็พุทโธไว้ข้างในในใจแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแค่คำบริกรรมพุทโธเรายังไม่พอเดินมาก็เฮือกขึ้นมาเผลอไปคิดอีกแล้วหรือไปรู้ไปไหนละหายใจเข้าออกพุทโธไว้เห็นไหมมันจะเริ่มดีขึ้นเอาไว้รู้สึกตัวสะดุ้งขึ้นมาหายใจเข้าออกพุทโธข้างในไว้เนี่ยมันจะเดินดีขึ้นนะเห็นไหมสติปัฏฐาน4เนี่ยเมื่อกี้เมื่อยบางคนเมื่อยมากรู้สึกตัวไว้อาจจะแบบเดินกระเพกหน่อยอย่างเงี้ยเดินกระเพกคนแก่เนาะโคตรมีความเพียรน่าศรัทธาน่ากราบไหว้มากยิ่งมีไม้เท้ายิ่งเดินเนี่ยรู้สึกตัวไปด้วยเดินไปด้วยพุทโธก็รู้สึกตัวมันจะเดินด้วยความรู้สึกตัวแต่มันไม่ต้องรู้สึกเจ็บมันรู้ว่าเจ็บแต่ไม่อินเนอร์มันคือว่ามันไม่เอากำหนดเวทนาไว้กลายเป็นอารมณ์อย่างเดียวเพราะว่าบางคนไปเข้าใจว่าการรู้สติปัฏฐาน4จะต้องไปจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือกายเวทนาจิตธรรมพอมีเวทนากล้าก็ไปรู้เวทนาเอาไหมนะจะเอาแบบนี้นะแบบที่ภาวนาแล้วเข้าใจในสติปัฏฐานผิดนะพอบอกว่ามีเวทนาปุ๊บคนแก่หรือคนเจ็บขาก็อ๋อเขาบอกว่าอะไรชัดให้รู้วันนั้นถูกต้องแต่มันไม่มีกำลังไงโอ้ยเจ็บพุทโธโอ้ยพุทโธพุทโธมันไหวไหมมันก็ไปจมอยู่กับอาการไงมันก็ไปตามอาการว่าเจ็บไงบางคนปวดหัวมากเลยเป็นหวัดเป็นอะไรสารพัดเลยจะเดินซะหน่อยมันก็เขาบอกว่าให้ดูกายเวทนาจิตธรรมคราวนี้ก็ไปดูเวทนาพุทโธคราวนี้พุทโธดูเวทนาพุทโธจิตมันยึดติดมากกว่าเนี่ยไม่ใช่ดูแล้วเมื่อไหร่จะหายวะพุทโธหายยังพุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหมมันทำไปด้วยความสำคัญผิดสำคัญว่าเวทนาเนี่ยเป็นตัวเป็นตนจะดับได้ด้วยพุทโธในเมื่อรูปนามนั้นไม่ใช่ตัวตนมันเป็นอนัตตามันจะดับได้ของมันเองเมื่อถึงเวลาของมันสำคัญที่มันยังไม่ดับเนี่ยเราจะมีใจยังไงสติสัมปชัญญะหรือความรู้ตัวของเราจะทำยังไง
ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เวทนาเนี่ยรู้สึกตัวเข้าไว้อยู่กับคำบริกรรมยอมรับมันคนที่เจ็บขาเนาะเอาใหม่นะเจ็บแต่ก็อยากจะเดินรู้สึกตัวเข้าไว้อยู่กับพุทโธไว้ในใจมันจะมีกำลังเลยทำไปทำมาเนี่ยมันจะลืมเลยมันรู้สึกตัวที่กายก็จริงเห็นเวทนาก็จริงแต่จิตที่มันรู้ตัวมันจะรวมเข้ามาอยู่ในใจที่มันเป็นผู้รู้ขึ้นมาจริงๆที่มันรู้สึกขึ้นมารู้ตัวยอมรับความจริงทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวแม้กระทั่งกับกายรู้สึกตัวรู้ว่ากายรู้สึกตัวว่านี่เป็นจิตที่มันพุทโธอยู่อันนี้เวทนาก็ยอมรับมันว่านี่เป็นเวทนาอันไหนเป็นธรรมใจที่มันมีความรู้ตัวเห็นเป็นผู้รู้ตัวอยู่เนี่ยเป็นผู้เห็นกายเห็นความเห็นตัวเองอยู่รู้สึกตัวนี้แหละเป็นธรรมแล้วมันจะเป็นยังไงอีกใจมันก็จะตื่นขึ้นมาอีกไปเรื่อยๆการปฏิบัติธรรมเราไปแสวงหาความสงบมันก็ไม่ผิดเพราะว่าพอเราทำสมาธิมีความรู้สึกตัวเยอะสมาธิของเราก็จะเข้มแข็งมากเพราะว่าจิตมันไม่ค่อยออกไปตระเวนแก่งกล้าหาอะไรเอาเข้ามาส่งเสริมอัตตาของตัวเองเฮ้ยคำว่าส่งเสริมอัตตาคืออะไรความดีที่มาเกิดพอกพูนแล้วกลายเป็นตัวอัตตาขึ้นมาความชั่วที่ทำไว้จนเป็นนิจศีลแล้วหาสิ่งที่มาคานกันว่ามีเหตุมีผลเพราะว่าเราอะไรนั่นไอ้นั่นนี่อย่างเงี้ยรู้ว่าการที่เรารู้ก็คือจิตที่มันไปยึดถือด้วยความลุ่มหลงตัวเองไม่ได้ไปหลงคนอื่นนะจริงๆแล้วนะสำคัญมั่นหมายในตัวในตนนะมันซ่อนอยู่เยอะโลกธรรม8เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรจิตนี่แหละความจริงไม่มีอยู่จริงเลยโลกธรรมเนี่ยที่ว่ารักมีรักอะไรมีโลภมียศเสริมยศมีลาภเสริมลาภมีสรรเสริญคู่นินทาอะไรพวกนี้มีเกียรติเสริมเกียรติมันเป็นการไปรับรู้ปรุงแต่งของจิตเองว่าอันนี้เป็นยศอันนี้เป็นลาภอันนี้เป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรต่างๆซึ่งมันก็รับรู้ตามจริงได้ว่านี่ฉันดีใจนะเขาชมฉันดีใจเขาชมฉันพอฉันลืมความรู้สึกตัวว่าฉันดีใจว่าไอ้นี่จะเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ฉันจะได้เป็นนั่นฉันจะได้เลื่อนขั้นเป็นนี่อะไรแบบนี้มันไม่ได้ผิดถ้ามันตามลำดับมันเป็นไปแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นภัยอยู่ที่มันจะเกิดขึ้นในใจของเราต่างหากที่มันซุกซ่อนทำให้เราไม่เห็นตัวเองอันนี้น่ากลัวที่สุดเลยทำสมาธิก็ดีความรู้ตัวดีแต่ไม่ตื่นรู้ความรู้ตัวเดียวแต่ไม่ตื่นรู้ต่างกันนะมีบางคนความรู้สึกตัวดีมากเลยนะมีสมาธิมีการอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็นกิเลสไม่เห็นอะไรที่มันเห็นกิเลสตัวเองความใจปลอมใจเท็จโป้ปดอ้างแอบอ้างอวดงูอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นการสะสมในชีวิตประจำวันของเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราสามารถเห็นในกลมายาที่มันเกิดขึ้นในโลกใจโลกจิตของเราโลกของจิตที่มันสะสมอารมณ์ต่างๆความคิดผิดเห็นผิดต่างๆคำว่าคิดผิดเห็นผิดคืออะไรคือไม่ได้เห็นว่ามันไม่เห็นไงไม่เห็นตัวเองสุดท้ายในการไม่เห็นตัวเองจริงๆคือเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เห็นอันนี้แหละตัวก่อกิเลสนี่แหละตัวสร้างการยึดมั่นในตัวตนอัตตาตัวตนพอกพูนขึ้นโดยทีละเล็กละน้อยบางคนก็อาจทำไปละได้อะไรได้แต่ว่ามันกลายเป็นความมันดูดีดีแต่เป็นดีที่แบบว่าไม่ได้ไว้หน้าใครก็มี ดีที่แบบว่าไม่นึกถึงความรู้สึกของใครดีแล้วเห็นแก่ตัวก็มีทำไมเป็นคนดีแล้วทำไมมีความเห็นแก่ตัวมันเป็นยังไงเพราะขาดความรู้สึกตัวที่ไม่เห็นแจ้งในจิตใจในสิ่งที่ตัวเองแสดงออกไปทั้งหมดเลยก็ความสำคัญตัวเองว่าตัวเองดีสุดใหญ่สุดอะไรพวกนี้มันก็ไม่เห็นอีกมันเป็นทุกข์นะสุดท้ายมันจะกลายเป็นการสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวถึงเวลาใช้กรรมขึ้นมานี่มันโอ้โหแล้วเขาก็จะบอกกันว่าชีวิตบัดซบไม่รู้ว่าบางทีตัวเองก็สร้างกรรมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายนะกรรมนั้นน่ะยังไงก็ต้องย้อนกลับมาให้คนที่ทำกรรมได้ใช้แน่นอนไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ทีนี้ถ้าเวลาเราบางคนตอนนี้กำลังรับผลกรรมวิบากอยู่เจ็บปวดแสนสาหัสทรมานอารมณ์นี้เรารู้แล้วว่าเป็นเพราะกรรมตัวนี้จิตใจมันเบียดเสียดเยียดยัดมันทำไงทำความรู้สึกตัวเข้าจิตยอมรับอย่าพยายามไปแยกอารมณ์โดยที่ยังแยกไม่ได้จากที่เราไปฟังมาจากอะไรเราเองก็ยังเคยพูดว่าอารมณ์
จิตกับอารมณ์เป็นคนละส่วนกันจริงๆแล้วมันก็รูปนามเนาะเดี๋ยวมันก็ดับไปด้วยกันนั่นแหละแต่ยอมรับมันซะอย่าไปใช้ความคิดอะไรกับมันอย่าพยายามไปหนีมันอย่าพยายามไปหลบเลี่ยงอารมณ์ที่มันเป็นความทรมานรู้สึกตัวขึ้นจับไปที่ใจอารมณ์มันก็อยู่ที่ใจนี่ใช่ไหมยอมรับเลยเป็นหนึ่งเดียวกับมันไปเลยตรงการที่ยอมรับเป็นหนึ่งเดียวกับมันนั่นแหละตรงนั้นแหละมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเอกคตาจิตสำหรับคนที่ฝึกมาดีแล้วพอมันยอมรับในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นหนึ่งเดียวกันไปเลยกับอารมณ์ที่อยู่ที่จิตไปมากๆรู้ไปแปลกมากเลยไอ้สิ่งที่ยอมรับหรือเกิดการรับรู้ยอมรับในทุกข์ที่มันเกิดแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวไม่ขจัดแล้วมันยังไม่ไปก็ไม่เป็นไรเป็นหนึ่งเดียวกับทุกข์นี้ไปเลยปรากฏเกิดจิตที่มันเห็นเป็นกลางซะงั้นเพราะไม่ปฏิเสธไงไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ใช่ว่าดีว่าร้ายไม่ได้ไปคิดว่ามันถูกว่ามันผิดในอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ใจมันสลายไปให้เห็นเลยรูปนามดับเลยให้เห็นเลยรูปอยู่ไม่ได้นามอยู่ไม่ได้พอเข้าใจไหมเนี่ยถ้าคนที่แตกฉานในอัดในธรรมหรือว่าฟังเราอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ได้แตกฉานในการปฏิบัติบางคนนะฟังวันนี้ก็อาจจะหาว่าเราสอนพิสดารเนาะแต่ถ้าไปทำดูแล้วได้ผลให้มาบอกเขาด้วยพอเราเห็นว่าอารมณ์นั้นมันดับไปได้เพราะมันสลายไปเพราะจิตที่เรายอมรับรวมมันรู้นี่เองการยอมรับมันกลายเป็นจิตที่เป็นกลางเพราะไม่ได้เห็นว่ามันถูกผิดตามสมมุติบัญญัติไม่ได้บอกว่าเนี่ยทุกข์อันนี้สุขอันนี้กูชอบกูไม่ชอบไงมันไม่มีตรงนั้นไงเพราะที่มันทุกข์มันอยู่มันทุกข์กันอยู่เนี่ยไอ้ตรงสมมุติบัญญัติสมมุติที่สร้างขึ้นว่านั้นถูกอันนี้ผิดอันเนี้ยทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าทุกข์อันนี้เรียกว่าสุขอันเนี้ยอยากมันก็เกิดความชอบไม่ชอบในอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันซับซ้อนเข้าไปอีกไงทุกข์ในทุกข์อ่ะเข้าใจที่เราพูดไหมถ้าเข้าใจช่วยพยักหน้าหน่อยก็ยังชั่วไอ้เนี่ยหัวใจสำคัญเลยที่เราสร้างสังขารมาครอบสังขารแล้วก็บอกว่าเราเห็นสังขารนั้นดับไปแต่มีสังขารหนึ่งตัวเหลืออยู่ยึดเอาไว้ว่าเป็นตัวเราโอ้ยตัวนี้ตัวสำคัญมันก็ดับไปก็กลับมาอยู่ที่ใจพุทโธดีกว่าพอดับแล้วมันก็แล้ววางเลยอยู่ตรงนี้ให้เลยอยู่เลยแต่นี้รู้แล้วเนี่ยพอมันดับไม่ได้ให้เห็นแล้วมันเป็นอันตรายให้เห็นแล้วอ่ะรู้แล้วเนี่ยพอจิตมันจะไปชอบไปเอาจะไปคิดอีกแล้วอ่ะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอย่าไปกลัวรู้ตัวเขาไว้พุทโธไว้บางคนนี่พุทโธจนกัดฟันกัดกรามแน่นเลยก็มีแต่ว่ามันก็ไม่หลุดนะเพราะว่ามันทำไปด้วยความกลัวว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นมันทำไปด้วยความกลัวกลัวที่จะเห็นตัวเองอะไรไม่รู้นะมันซ้อนเข้าไปอยู่ข้างในนะที่ครูบาอาจารย์ชอบบอกว่ากิเลสมันชอบตลบหลังแทงข้างหลังคนปฏิบัตินะจิตเนี่ยมันแยบยลมากๆเลยเป็นมายาหาที่จับตัวยากถ้าเป็นผู้ที่ตื่นรู้จริงๆจะรู้ตัวเองกำลังเป็นคนกตัญญูหรือเนรคุณถ้าเป็นตื่นรู้ก็จะรู้ตัวเองกำลังมีคุณธรรมหรืออคุณธรรมถ้าตื่นรู้จริงๆจะรู้ว่าตัวเองกำลังเห็นแก่ตัวถ้าตื่นรู้จริงๆจะเห็นว่าตัวเองกำลังเสียสละหรือว่าเป็นคนได้เอาแต่ได้ถ้าตื่นรู้ขึ้นมาจริงๆก็จะรู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในภาวะอะไรพยาบาทเกียรติอาฆาตอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจพวกนี้ตอนนี้ว่าพอเรามีแบบนี้ขึ้นมาแล้วจะทำไงให้อารมณ์เหล่านี้ดับไม่ต้องพยายามไปดับมันนะอย่างที่เราบอกยอมรับเห็นแล้วพุทโธไว้อยู่กับลมหายใจอารมณ์มันมาครอบงำจิตอยู่เราพยายามจะแยกมันก็ยิ่งยึดเพราะว่าเรายึดเราแยกมันด้วยวิภวตัณหาคือความไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันทุกข์ซ้ำซ้อนเข้าไปอีกมัชฌิมาปฏิปทานี่หัวใจคือแก่นแท้หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เข้าถึงยากเพราะเราใช้ความคิดไงเราไม่ได้ใช้การรับรู้ด้วยความรู้สึกเห็นยอมรับตามจริงรักก็คือรักชังชังอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือแต่ความว่างเลยจิตที่มันรับรู้เข้าไปอยู่ในรูปธรรมนามธรรมนี้ผู้รู้ความรู้ของจิตเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในรูปธรรมนามธรรมคืออารมณ์ในกจิตที่จะมีความคิดนึกแทรกเข้ามาภวังคจิตต่างๆก็เรียกว่าภวังค์เราก็รู้ไปในภวังค์แต่เราพยายามจะไปดับภวังค์รู้เข้าไปว่านี่เป็นภวังค์ด้วยลมหายใจกลับเข้าไปในใจนี่แต่ใครที่ปฏิบัติได้ถึงตรงนี้ถึงจะเก็ตในสิ่งที่เราพูดนะถ้าใครยังปฏิบัติไม่ถึงก็คงไม่เก็ตนะถ้าไม่เก็ตปุ๊บก็ให้ไปเริ่มปฏิบัติด้วยวิชาความรู้สึกตัวใหม่บางคนเกลียดกลัวความหม่นหมองของใจอยากให้ใจใสสะอาดอยากให้ใจใสสว่างเป็นสีชมพูอยู่ตลอดเวลาอันนี้โคตรกามตัณหาเลยก็เรียกว่ายังติดอยู่ในกามสุขบางคนก็โอ้โหจะเอาแต่ดำมืดอย่างเดียวอันนี้ก็อยู่ในวิบากเขาขั้นทำวิบากจนเป็นอจินกรรมพอตื่นขึ้นมาก็จะเห็นอีกรู้สึกตัวขึ้นมาเวลากินข้าวเราไปกินกับเพื่อนเนาะสมมตินะยกตัวอย่างเราไปกินกับเพื่อนเราไปกินข้าวกันอยู่ในร้านอาหารในชีวิตประจำวันในการที่เราจะปฏิบัติด้วยวิชารู้สึกตัวมันต้องทำให้ได้ทุกที่ทุกถนนหนแห่งเท่าที่เราจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้รู้สึกตัวขึ้นมารับรู้ด้วยใจพุทโธดูกันรู้สึกตัวด้วยลมก่อนใช้ลมหายใจรู้สึกขึ้นมาเห็นไหมมันกระตุ้นขึ้นมาจับจิตด้วยพุทโธไว้จะอะไรขึ้นมาก็ไปก่อนพุทโธไว้ไม่ได้ไปกดข่มนะแต่ให้เรามีหลักให้ได้ถ้าใจเรามีหลักมันก็เหมือนมีอาวุธไม่ถูกดึงกระชากจริงๆไม่มีใครกระชากเราได้หรอกไม่แต่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวของเราไปเองกับครูบาอาจารย์ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ลูกกับพ่อกับแม่สามีและภรรยาหรือคนรักเราก็มีความรู้สึกตัวแต่มันไม่ใช่รู้สึกตัวแบบเห็นแต่ตัวอันนั้นไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่ตื่นรู้พึ่งตัวเองไม่ได้ยิ่งไปกันใหญ่กับเพื่อนหรือกับบริวารถ้าเราเป็นผู้ตื่นรู้สึกตัวขึ้นมาได้เราจะเห็นทุกอย่างชัดใจเรามันชัดอย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ทุกคนนั่งนี่รู้สึกตัวไหมว่านั่งอยู่หลงไปไหนแล้วก็ไม่ผิดนะเราก็อย่าไปเกลียดความหลงอีกเนี่ยคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เราต้องเห็นแล้วว่ามันหลงไปมันคิดไปแล้วเมื่อกี้ลืมความรู้สึกตัวมันเป็นอย่างนี้นี่เองความไม่รู้สึกตัวมันคืออย่างนี้แหละที่เป็นมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยยอมรับไปเลยจะได้ไม่เครียดแต่พอรู้สึกตัวขึ้นมาแวบนึงมันรู้สึกตัวขึ้นมามันเป็นแบบนี้แต่แป๊บเดียวมันหายไปแล้วแต่มันได้รู้แล้วไงครั้งหนึ่งไงเอาใหม่ไปแล้วไปยาวรู้สึกตัวขึ้นมากับลมรู้สึกแบบสะดุ้งขึ้นมาเหมือนสะดุ้งมารเนี่ยเพื่ออึบไว้แล้วก็พุทโธไว้มันรู้ตัวขึ้นมาทันอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นผลไหมล่ะมันต้องเกิดผลสิมันแทบไม่ต้องไปกังวลว่าจะไปคว้าอะไรมาตรวจตาว่าอันเนี้ยใช่ความรู้สึกตัวไหม
อาการความรู้สึกตัวมีดังนี้1 2 3 4อย่างเงี้ยมันแทบจะไม่ต้องไปสงสัยไงละนันทิราคะแทบไม่ต้องไปสงสัยอันนี้เขาเรียกว่าละได้ยังวะใช่ป่าววะเนี่ยหูมันหายไปเลยไอ้ความรู้ตัวนั่นน่ะนอบน้อมถ่อมตนจริงเปล่าการนอบน้อมถ่อมตนเพื่ออะไรถ้าเราเป็นผู้รู้สึกตัวจริงเราตื่นรู้ขึ้นมาจริงๆนอบน้อมถ่อมตนเป็นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเพื่อฝึกให้ละอัตตาตัวตนหรือเป็นเพราะว่าเรานอบน้อมเพราะเรานับถือศรัทธาเห็นไหมการตื่นรู้มันเป็นอย่างนี้นะได้ยินเปล่ามันเห็นเจตนาของจิตอะเมื่อวิชารู้สึกตัวนี่ทำไปเรื่อยๆมันจะเข้าถึงนั่นแหละเข้าไปสู่เห็นกายในกายได้ยิ่งชัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาอสุภกรรมฐานหรืออาการ32หรือความเป็นธาตุทั้ง6ธาตุทั้ง18อะไรก็ว่าไปเพราะอะไรอ่ะมันรู้สึกตัวได้เพราะว่าเราจิตเรามีวิญญาณออกไปรองรับอายตนะทั้งหมดเลยมันเลยรู้สึกตัวขึ้นมากลับมารู้อยู่ตรงนี้แทนที่จะขยายออกไปอยู่ในภวังค์อยู่ในความคิดนึกและอารมณ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าวิชารู้สึกตัวหรือการพิจารณาธาตุทั้ง6เป็นไปสู่การปล่อยวางในธาตุทั้ง6และอายตนะทั้ง6เป็นไปสู่การมรรคผลนิพพานทั้งนั้นเพราะมันเกิดขึ้นจากใจดวงเดียวดวงนี้อย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่างยังไม่จบเลยไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนกำลังพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็กำลังคอยตามกำลังอินเข้าไปกำลังจะไปอิจฉากำลังเห็นตัวเองพอเห็นรู้สึกตัวขึ้นมาไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเข้ามารู้ใจพอรู้ตัวปุ๊บมันรู้เห็นอารมณ์ปุ๊บใจมันเริ่มมันรู้ตัวมันรู้สึกเนี่ยไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันทำให้เป็นกลางขึ้นฝึกให้จิตเป็นกลางไปตามลำดับแต่เดี๋ยวมันจะเผลอไปยินดียินร้ายกันเป็นธรรมดานะเดี๋ยวมันก็ไปเกิดต่อพอไปเกิดแล้วก็ไปปรุงคิดนึกยึดถือเป็นสัญญามันหมายอะไรต่างๆนานาขึ้นมาเป็นเรื่องราวทรมานเหลือเกินนะทุกจังในชีวิตนี้เจอคนเจออะไรเข้ามากันไปมาไปมาโอ้ยเหี่ยวแห้งแล้งต่อกันมีความแข่งแย่งแข่งขันมีอะไรกันซับซ้อนเงื่อนโอ้ยตัวเองเห็นตัวเองซับซ้อนก็ไปเห็นคนอื่นซับซ้อนอย่างนี้ทำยังไงวะชีวิตนี้ทำไมมันทุกข์ขนาดนี้มันไม่รู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่เลยเนี่ยสำหรับบางคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราอะนะเพราะเราไม่ได้หวังดีกันด้วยกันจากหัวใจหวังดีไปเพราะผลประโยชน์ภายในใจของตนเองแต่สำหรับผู้ที่มีใจที่จริงแท้เป็นผู้ตื่นรู้ขึ้นมารู้ตัวหวังดีกับเขาเพื่อให้เขาเป็นสุขจริงๆเราพร้อมที่จะเสียสละเพื่อให้เขาเป็นสุขอยู่บนเส้นทางแห่งปัญญานะใจมีปัญญาด้วยแต่ไม่ใช่ว่าปัญญาที่ว่ามันมีปัญญาอีกประเภทหนึ่งที่สำคัญผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิมากๆปัญญาปกป้องตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอันเป็นใหญ่มันรองรับไปด้วยความเห็นแก่ตัวบางอย่างซึ่งมันเกิดขึ้นซับซ้อนให้ตัวเองมีอาสิมานะมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนกันไปแล้วไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวนั้นต่อไปมันจะทุกข์จะเป็นตัวที่ตั้งแห่งกรรมทั้งปวงขนาดไหนจะเอาตัวเองให้รอดมันไม่ใช่เอาตัวเองให้รอดแบบที่เขาคุยกันเฮ้ยตรงทุกวันนี้สมัยนี้มันต้องเอาตัวให้รอดแล้วรอดอะไรอ่ะรอดเพื่อให้คนอื่นเป็นทุกข์
ไม่สนใจไม่มีน้ำใจไม่มีความเมตตาต่อกันไม่จริงใจต่อกันมันจะสมเพิ่มพูนกันมากขึ้นถ้าตื่นรู้ตื่นตัวมีความรู้ตัวเห็นว่าชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมานี่มันสั้นจังเราเอาตัวเองให้รอดนี่หมายถึงจิตที่จะหลุดออกมาจากความไม่รู้ตัวที่จะสามารถดับตัณหาที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ก็เรียกว่าอัตตาคืออะไรฉันน่ะเป็นตัวตนอย่างเงี้ยกระทบไม่ได้เลยกระทบไม่ได้โดนสอบจิตสอบใจไม่ได้หรืออะไรก็ตามอะไรมันจะมีหากำแพงหาอะไรมาปกป้องเป็นชั้นๆแล้วมันจะผ่องใสมันจะไปเห็นธรรมยังไงอะขนาดตัวเองยังปกปิดตัวเองได้เลยอะเราไม่ได้บอกว่าห้ามใช้สติปัญญาในการที่จะเกี่ยวข้องกับผู้คนหรือว่าฉันจะต้องไปอะไรเพื่อให้ตัวเองฉันต้องมาเจ็บปวดไม่ใช่อย่างนั้นเรากำลังพูดถึงความดีงามคุณค่าที่มันเกิดขึ้นจากหัวใจที่จริงแท้ถ้าเรารู้ว่าเรามีหัวใจที่แท้จริงและมีพระธรรมที่มีอำนาจอยู่เหนืออารมณ์ทั้งปวงที่จะพาให้เราไปเห็นแก่ตัวดูดายผู้มีพระคุณเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเขาหวังที่จะอะไรก็กลายเป็นอคติเป็นอะไรตามอุดมคติอะไรกันไปนาไม่รู้วันนี้เราพูดอะไรเยอะแยะเรารู้สึกว่าเป็นกันเยอะก็เลยไม่สงบจริงเพราะว่าไม่ได้เห็นจริงเราจะเห็นเลยว่าใจเรามันจะสว่างขึ้นตรงคำว่าสว่างก็คือว่าว่ะความดีนี่เป็นที่ตั้งความเสียสละเนี่ยเป็นหนทางเพราะทำให้เราไม่ผิดศีลเนี่ยสติสัมปชัญญะหรือความรู้ตัวเป็นทางแห่งการดับทุกข์ต้นเหตุแห่งทุกข์ความรู้สึกตัวจะทำให้เรารับรู้ลมหายใจภายในได้ละเอียดขึ้นเห็นไหมเรามีความรู้สึกตัวรับรู้ลมหายใจไม่ใช่ว่าไปความคิดกับพยายามไปเอาจิตที่คิดไปเพ่งจ่อลมก็ไม่สงบพอไม่สงบก็ไปหาทางอื่นที่ดูแล้วมันง่ายดีไปสะสมอย่างอื่นเพื่อให้สงบมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าจะเอาให้มันลึกเข้าไปพระพุทธเจ้าท่านก็ใช้ลมหายใจถ้าใครไม่ถนัดคำบริกรรมเราก็ใช้แต่ลมอย่างเดียวเห็นไหมความรู้สึกตัวเรารับรู้ลมภายในเข้าออกเนี่ยระหว่างนี้มันจะมีความคิดเข้ามายอมรับมันแล้วก็อย่าตามเห็นมันแล้วก็อย่าตามอยู่กับลมต่อไปหากใครใช้คำบริกรรมพุทโธก็พุทโธพุทโธไว้พอจะเผลอรู้สึกตัวขึ้นมารับรู้ลมอีกเหมือนความรู้สึกตัวรับรู้ลมอีกจะทำให้ตื่นขึ้นมามันไม่ง่วงแต่หากใครที่เริ่มสงบเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปสู่ความครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็รู้ตัวขึ้นมาใหม่เบาๆอยู่รู้ตัวภายในก็คือดูลมนั่นเองรับรู้ลมภายในรู้ตัวแล้วรับรู้ลมภายในแต่หากเริ่มมีความคิดเข้ามาเยอะแยะมากมายเป็นพายุเราก็ต้องช่วยมันหน่อยบริกรรมพุทโธทีๆกำหนดไว้ในใจนี้รับรู้พุทโธไว้ในนี้ว่าเราท่องบ่นพุทโธไว้ในใจ
มันจะรู้สึกเหมือนหนักอกหนักใจอยู่ในนี้แต่มันหนักไปด้วยสติสัมปชัญญะที่เจตนาของเรามันปักไว้ด้วยใส่ด้วยคำบริกรรมพุทโธบางคนบอกว่าจะรู้สึกเหมือนมีลมเข้าออกอยู่ในหัวอกรับรู้ลมอยู่ในอกหรือใต้สะดือใต้ลิ้นปี่อยู่ในลิ้นปี่ไม่เหมือนกันก็เรารับรู้ลมได้ตรงไหนชัดก็ไว้ตรงนั้นเพราะเราจะเอาตรงลมนี่หายใจของเรานี่เป็นที่อยู่ให้จิตรับรู้ลมด้วยความรู้สึกตัวก็คือใจเรารู้สึกตัวรับรู้ลมไปมามันจะกลับมาอยู่ที่จิตกับลมใจเราเนี่ยที่รับรู้ลมสติที่กำกับใจหรือจิตรับรู้ลมที่ควบคู่กันไปเราจะเริ่มรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอยู่กับลมหายใจหากอยู่ๆมีอารมณ์แทรกเข้ามารู้สึกตัวเข้ามาอีกเผลอจะเผลอไปหลับหรือเผลอไปคำนึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็รู้สึกตัวใจเราก็รับรู้ขึ้นมารับรู้ลมหายใจต่อไปจิตมันเกิดการรับรู้อยู่แล้วมันจะมีการเกิดขึ้นจิตวิญญาณเนี่ยมันรับรู้ทุกอย่างวิญญาณจิตจะเป็นธาตุรู้อยู่แล้วรู้ความคิดรู้ความจดจำรู้อารมณ์รู้เวทนารู้ความรู้ตัวที่กายขาดสติเท่าไหร่ขาดสติพอเราฝึกได้ให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นจิตนั้นจะกลายเป็นจิตตื่นขึ้นมาที่เป็นจิตรู้ที่รู้ตื่นขึ้นมารับรู้สิ่งที่เข้ามาตามจริงว่าอ๋อเพราะมันรู้แต่มันยังรู้ไปด้วยอุปทานหรือความยึดมั่นสำคัญมั่นหมายอ๋อมันรับรู้ด้วยความยึดมั่นอ๋อจิตมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าคิดไปในอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วปรุงแต่งอยู่กับอดีตปัจจุบันอนาคตอีกแล้วมันมีอยู่เท่านี้แหละมันจะทิ้งอดีตทิ้งปัจจุบันทิ้งอนาคตเหลือแต่พุทโธเอาไว้ในจิตเลยทีนี้มันก็กำกับไว้อย่าไปกลัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่าไปกลัวสิ่งที่มันจะต้องดับไป
สติมันดับไปได้รู้ตัวขึ้นมาใหม่อย่ากังวลอย่าระแวงอะไรถ้าหาใจมันแผ่วเผามันแป้วเบาเอาใจที่มันแผ่วเบาในตรงนั้นกำหนดตั้งไปพุทโธให้มันหนักอกไปเลยมันหนักไปด้วยพุทโธหนักไปด้วยสติด้วยความเจ็บปวดหนักอยู่ตรงนี้มันหนักไปด้วยสติดีกว่าที่มันวงเวงแววแววไปอยู่กับสภาวะที่มันทำให้จิตใจห่อเหี่ยวมันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนั่นเองคำบริกรรมหยุดแล้วเหลือแต่ลมเราก็รู้แต่ลมรู้สึกตัวว่ามีลมอยู่แต่พอมันจะสงบไปบางคนหาตัวไม่เจอกายหายว่างไปหมดเหลือแต่จิตที่มันนิ่งสงบอยู่จะเรียกว่าเกิดปัสสัทธิบางทีเราไปภาวนามีอะไรเข้ามาเรามีแต่คำว่าเอากับไม่เอาอยู่ตลอดมันก็เป็นทุกข์ทั้งเอาและไม่เอายอมรับมันด้วยความรู้สึกตัวด้วยใจที่เรารู้ขึ้นมาไปเรื่อยๆอยู่ในสภาวะธรรมที่เกิดหรืออารมณ์ที่เกิดสำหรับคนที่มีอารมณ์ที่เป็นเวทนาทางจิตใจอยู่มันเป็นเพียงรูปนามที่มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราสักอย่างแต่เราจะไปคิดนึกคำนึงว่ามันไม่ใช่เราอยู่อย่างนั้นมันก็เป็นแค่เราก็ไปอยู่ไปตกอยู่ในอำนาจที่เราคิดนึกซ้ำซ้อนเข้าไปสู้เรารับรู้มันด้วยความรู้ตัวด้วยจิตที่มันรู้อารมณ์เป็นหนึ่งเดียวกันกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันจะหนักแค่ไหนก็รู้มันยอมรับมันบางคนจะรู้สึกเหมือนมีอะไรทวงๆหนักๆไปด้วยเวทนาทางความคิดที่เกิดขึ้นรู้ความคิดด้วยคำบริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆอยู่ในใจตรงนี้หรือถ้าเป็นเวทนายอมรับมันเข้ามาเลยพุทโธไว้หรืออยู่กับลมหายใจไว้เมื่อไหร่ที่รวมกับมันเป็นหนึ่งเดียวกันมากพอกับอารมณ์ที่เกิดอยู่กับลมหรือคำบริกรรมมันจะเห็นความไม่ใช่ตัวตนของมันในที่สุดที่มันสลายหายไปโดยที่เราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าอันนั้นทุกข์อันนี้สุขอันนี้ชอบไม่ชอบอยากจะให้มันดับหรือไม่อยากให้มันดับยอมรับมันแล้วก็ดูมันเฉยๆกับเวทนาที่ใจมันเกิดขึ้นแต่ต้องมีความรู้ตัวใจเนี่ยมันรู้อยู่กับคำบริกรรมหรือคำ
พุทโธหรืออยู่กับลมหายใจแต่หากหมดจากคำบริกรรมแล้วลมหายใจเหลือแต่ใจกับอารมณ์มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเราจะเห็นมันเราจะกลายเป็นผู้เห็นมันเฉยๆเข้าใจไหมอันนี้ละเอียดเราอาจจะพูดตรงกันข้ามกับชาวบ้านเขานิดนึงแต่ได้ผลเพียงแต่เราต้องจะเข้าถึงความเป็นกลางของใจจริงๆเขาเรียกว่าอุเบกขาแล้วเราจะเข้าสู่ความสงบเพราะในรูปนามนั้นคือความว่างที่จิตสามารถเข้าไปรู้คือใจที่เข้าไปรู้ยอมรับมันตามความเป็นจริงเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นของใจใจนี่ก็คือเป็นหนึ่งเป็นเอกนะยิ่งกว่าอายตนะทั้งหมดนี่ไงมันรับรู้อารมณ์และความรู้สึกเนี่ยรูปมันมากระทบมันเกิดกันหมุนกันเป็นมายาให้เราแหวกว่ายวนเวียนว่าดีไม่ดีชั่วถูกผิดตลอดเวลาชอบไม่ชอบอยากจะวางอยากจะถอดอยากจะถอนอยากให้เกิดอยากให้ดับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตัณหาหมดเลยเมื่อไหร่ที่เรายอมรวมไปกับมันรับรู้มันไปเลยด้วยความรู้ตัวมันจะเกิดจิตที่มันแน่วอยู่กับการรับรู้สิ่งที่เป็นทุกข์ตามจริงแล้วเราจะเจอความเป็นกลางที่อยู่ท่ามกลางรูปนามนั้นจิตที่เป็นกลางเราจะเห็นว่าสิ่งนี้มันจะสลายไปให้เห็นเป็นอนัตตาก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นเพียงแค่รูปนามที่ต้องเกิดดับไปตามเวลาของมันจริงๆแต่เราไปยึดอยู่ด้วยความที่ใจเราไม่ยอมรับมันด้วยอำนาจของสติสมาธิหรือความรู้ตัวแต่มันไม่ใช่หมายถึงไปยอมรับแบบคนอื่นที่ว่าอ๋อฉันทุกข์ฉันยอมรับว่าทุกข์ไม่ใช่นะคนละแบบนะอันนี้ด้วยอำนาจของสติสมาธิความรู้สึกตัวที่ใจมันเกิดขึ้นมาแล้วใจที่มันมีสติมีสมาธิมีความรู้สึกตัวรับรู้อารมณ์เวทนาที่มันเกิดขึ้นความคิดที่มันเกิดขึ้นด้วยลมหายใจหรือคำบริกรรมและรับรู้ดูมันไปเรื่อยๆรับรู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องอาศัยตอนนั้นไม่ต้องไปคิดนึกถ้าคนที่ทำได้ขนาดนี้มันไม่คิดแล้วมันรับรู้เฉยๆจริงๆอันนี้ที่จะเข้าสู่ความเป็นอุเบกขาหรือจิตที่เริ่มเป็นกลางอย่างละเอียดมากขึ้นตรงนี้ต่างหากถึงจะเป็นตัวหยุดปรุงแต่งรูปนามที่เกิดขึ้นนั้นและไม่ได้เพลินไม่ได้ไหลไปในอดีตมีแต่ปัจจุบันที่รู้อยู่เป็นกลางอยู่รู้เพราะฉะนั้นความเป็นกลางไม่ได้แปลว่าปราศจากอารมณ์ว่าสุขหรือทุกข์จิตที่เป็นกลางกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละที่ว่าเรียกว่าคนละส่วนแต่มันเข้าไปซึมอยู่คือยอมรับดูมันด้วยลมหายใจด้วยคำบริกรรมจนมันไม่เหลืออะไรเหลือแต่รู้หนึ่งเดียวอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่มีมันจะเห็นว่าจิตหนึ่งก็นิ่งมีอะไรอย่างหนึ่งที่มันนิ่งมีอะไรอย่างหนึ่งที่มันพยายามมาครอบงำก็คืออารมณ์หรือเวทนานั่นเองเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับมันเฉยๆไม่เอาชนะไม่พยายามไปหักไปอะไร
ไม่ต้องพยายามไปคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่คิดอะไรทั้งนั้นรู้เป็นหนึ่งแนวอยู่กับอารมณ์ที่เกิดนั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละเมื่อไหร่ที่เราทำจนถึงจะยังสลายไม่สลายอย่าไปคิดเราจะไปคิดกันอย่างเงี้ยเพราะฟังกันเยอะอยู่กันไปอย่างนี้แหละหรือบางคนจะใช้คำบริกรรมพุทโธไปเลยแต่อย่าพยายามพุทโธเพื่อให้อะไรมันดับอย่าให้มันเกิดตัณหาอะไรในนั้นตัวนี้ถึงจะดับอะไรเราจะไปชอบว่าดับความยึดมั่นก็แค่รู้เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ที่เกิดจิตมันรู้ตัวอยู่ว่ามันมีทุกข์ไปมามันไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์มันทิ้งสมมุติรู้แต่ว่ามีอารมณ์หนึ่งเกิดกลายเป็นเวทนานั้นอยู่ในรู้นั้นไปอยู่ในเวทนาไม่พยายามจะต้องไปทำอะไรกับมันเลยตรงนี้จิตเริ่มวางเฉยได้กับอารมณ์ที่มันครอบงำอยู่แล้วมันจะเกิดการเห็นรู้เองเห็นเองเรียกว่าจิตเป็นกลางมันเป็นยังไงก็ให้ฝึกกันไปก่อนนะวันนี้ก็เป็นการพูดเรื่องของวิชารู้สึกตัวเพื่อปลุกธาตุรู้ให้ตื่นขึ้นเราอาจจะสอนเข้าไปจนถึงข้างในละเพราะว่าก็เป็นคนเก่าแก่เนาะที่ฟังกันมาส่วนคนใหม่ๆที่ฟังก็ไปฟังใหม่แล้วก็ฝึกให้เกิดความรู้สึกตัวด้วยลมหายใจเลือกเข้ามาเนี่ยแล้วก็พุทโธไว้จะทำอะไรก็รู้สึกตัวขึ้นมานั่งอยู่เหรอรู้สึกเดินอยู่รู้สึกรู้ตัวว่าเดินแล้วก็จับลมหายใจให้ได้ถ้าจับไม่ได้ก็ใช้คำบริกรรมเพราะเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะใช้ลมหายใจในการเคลื่อนไหวเดินไปนู่นเดินไปนี่ยากมากเรารู้สึกตัวแล้วจับคำบริกรรมไว้ในใจเวลาจะเพลินไปอะไรรู้สึกตัวขึ้นมาอีกแล้วถ้าเราทำได้ชัดเจนขึ้นมันจะกำลังเห็นว่าตัวเองกำลังจะเพลินไปปรุงมันจะหยุดการปรุงแต่งทางฝ่ายทั้งรูปธรรมกระทบทางด้านฝ่ายรูปที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือแม้กระทั่งอารมณ์กับความคิดที่เกิดขึ้นที่จิตที่ใจมันรู้ขึ้นมาเราพุทโธเลยพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยจะเป็นความเพียรที่อยู่กับเราอย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนผลก็ต้องปรากฏแต่ผู้นั้นที่พระเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดมีสติปัฏฐาน4ให้ได้ผู้นั้นก็จะต้องเห็นเราตถาคตนะให้มีสติปัฏฐาน4ก็คือจิตที่มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาบ่อยๆแล้วที่ทำได้มันก็จะจิตนี่ก็อยู่ด้วยธรรมก็ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติไปเป็นลำดับ